นี่มันเวที AF ชัดๆ ไลฟ์สตรีม 24 ชั่วโมง ให้ชมหมูเด้งแบบเต็มอิ่มสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดให้ทุกคนสามารถชมความน่ารักของหมูเด้งกันแบบจุใจ ผ่านไลฟ์สตรีมเว็บไซต์ www.studio.live เมื่อวันที่ 20 กันยายน นายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่าช่วงแรกที่เปิดตัวมีผู้เข้าชมจำนวนมากทั้งในและต่างประเทศจนเว็บล่มขณะนี้กำลังเร่งขยายเซิร์ฟเวอร์เพื่อรองรับการเข้าชมที่เพิ่มขึ้นนายณรงค์วิทย์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าหากใครไม่สะดวกมาดูหมูเด้งที่สวนสัตว์สามารถรับชมผ่านไลฟ์สตรีมได้ตลอดเวลาโดยหมูเด้งจะตื่นมาช่วงเช้าประมาณ 8-10 โมงและช่วงบ่ายประมาณ 2-3 โมงคนดูเยอะจนทำเว็บล่มกันเลยนะน้องหมูเด้ง